Bonjour, comment ça va? Aujourd'hui, nous allons regarder un sujet très simple et très utile. Le sujet est les prépositions de temps. เราจะมาดูวิธีการใช้คำบุพบทบอกเวลากันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่หรืออยากที่จะเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้แล้วก็กดรูปกระดิ่งนะคะเราจะมาเรียนภาษาฝรั่งเศสไปด้วยกันค่ะ Le sujet d'aujourd'hui est les prépositions de temps préposition แปลว่าคำบุพบท temps คือเวลานะคะคำบุพบทบอกเวลานั่นเองก็คือจะเป็นพวกคำแบบตั้งแต่ภายในในอีกหรือว่าที่แล้วนะคะคำพวกนี้ก็จะสามารถมีช่วงเวลามาคู่กับมันได้กลายเป็นคำบุพบทใช่ไหมคะ La première préposition est depuis depuis อันนี้จะแปลว่าตั้งแต่นะคะเทียบเป็นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า since on va regarder quelques exemples j'étudie le français depuis 3 ans j'étudie le français depuis 3 ans ฉันเรียนภาษาฝรั่งเศสตั้งแต่3ปีก็คือตอนนี้เรียนไปแล้ว3ปีตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ก็คือเรียนไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะมา3ปีแล้ว il est en France depuis 2010 il est en France depuis 2010เขาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยตั้งแต่ปี 2010 ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะก็คืออยู่ตั้งแต่ 2010 Nous courons depuis 3 heures Nous courons depuis 3 heures พวกเราวิ่งตั้งแต่3ชั่วโมงวิ่งมา3ชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็ยังวิ่งอยู่นะคะอันนี้มาจากกริยา courir ที่แปลว่าวิ่งค่ะ Ensuite la deuxième préposition est pendantอันนี้แปลว่าเป็นเวลาค่ะเป็นเวลาแล้วก็ตามด้วยช่วงเวลาแบบเป็นเวลากี่เดือนกี่วันกี่ปีได้ค่ะ Par exemple Daniela a voyagé pendant 6 mois Daniela a voyagé pendant 6 mois Daniela ได้เที่ยวนะคะได้ท่องเที่ยวอันนี้เกิดขึ้นในอดีตเป็น passé composé ใช่ไหมคะเป็นเวลา6เดือนเที่ยวติดต่อกันเป็นเวลา6เดือนเลย Il a travaillé pendant 5 ans en Thaïlande Il a travaillé pendant 5 ans en Thaïlande เขาทำงานเป็นเวลา5ปีในประเทศไทยอันนี้ก็เธอทำงานไปแล้วเกิดขึ้นไปแล้วเป็นเวลา5ปีในประเทศไทยตอนนี้อาจจะทำงานอยู่ที่อื่นแล้วค่ะ Ensuite dans อันนี้จะแปลว่าในอีกเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะคะแบบว่าอีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมงจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ Je pars dans 5 minutes Je pars dans 5 minutesฉันจะออกไปแล้วในอีก5นาทีก็คือกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะฉันจะไปแล้วอีก5นาทีเองหรือว่าจะเป็น on va finir le film dans 2 heures on va finir le film dans 2 heures พวกเราเนี่ยจะดูหนังจบนะคะ finir le film ก็คือดูจบในอีก2ชั่วโมงส่วนใหญ่หนังก็ประมาณ2ชั่วโมงใช่ไหมคะก่อนจะเข้าโรงอาจจะบอกกันได้ว่า on va finir le film dans 2 heures คือว่าอีก2ชั่วโมงก็จะดูจบอะไรประมาณนี้ค่ะต่อไปLa quatrième préposition est on คำนี้นะคะ on เราได้เรียนไปหลายรอบมากแล้วซึ่งแปลว่าในนี่เองซึ่งก็สามารถใช้ในได้หลายกรณีนะคะเป็น préposition นี่แหละแต่ในรูปของคำบุพบทบอกเวลาเนี่ยนะคะจะแปลว่าภายในเวลาค่ะ J'ai sauté 100 fois en 1 minute J'ai sauté 100 fois en 1 minuteฉันกระโดด100ครั้งภายในเวลา1นาทีก็คืออาจจะกระโดดเร็วมากเลย100ครั้งภายในเวลา1นาทีอันนี้ก็เกิดขึ้นไปแล้วนะคะเป็น passé composé Il va faire le tour du monde en 80 jours Il va faire le tour du monde en 80 jours เขาเนี่ยจะไปทำ le tour แปลว่ารอบนะคะเหมือนวิ่ง1รอบก็จะเป็น un tour du monde ของโลกรอบของโลกก็คือที่รอบโลกนั่นเองเขาเนี่ยจะไปเดินทางรอบโลกภายในเวลา80วันก็เกิดขึ้นในอนาคตเหมือนกับว่ากำลังจะไปนะกำลังจะทำภายใน80วันจะเที่ยวรอบโลกค่ะ La dernière préposition est il y a คำว่า il y a เนี่ยเราได้เรียนไปแล้วในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งแปลว่ามีใช่ไหมคะเหมือนกับว่ามีแมวอยู่หน้าบ้านมีคนมาส่งของไม่ได้เป็นประโยคที่มีประธานเป็นประโยคที่แปลว่ามีในตัวของมันเองซึ่งถ้าอยู่ในรูปคำบุพบทบอกเวลาแล้วเนี่ยจะแปลว่าที่แล้วค่ะคล้ายๆกับภาษาไทยถ้าเราบอกว่าต้องมี5ปีละเหมือนกับเกิดขึ้นในอดีตแบบต้องมี5ปีแล้วที่เขาไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสอันนี้ก็แปลว่า
อดีตเหมือนกันใช่ไหมคะคือแบบ5 ปีที่แล้วนั่นเอง Par exemple il est retourné aux États-Unis il y a 2 ans il est retourné aux États-Unis il y a 2 ans เขาเนี่ยได้กลับไปที่ประเทศอเมริกา2 ปีที่แล้วก็คือ2 ปีที่แล้วเดินทางกลับไปแล้วตอนนี้อาจจะอยู่ที่นู่นหรืออาจจะอยู่ที่อื่นก็ได้นะคะแต่เรารู้ว่าเขาได้เดินทางกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว Nous sommes allés au Japon il y a 6 mois Nous sommes allés au Japon il y a 6 mois อันนี้ก็แปลว่าพวกเราได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นเมื่อ6 เดือนที่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาดู préposition de temps เพียงเท่านี้เองค่ะถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนหรืออยากจะแต่งประโยคโดยใช้ préposition พวกนี้นะคะก็เขียนมาให้โมในคอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ Merci d'être là à bientôt